กเกอร์คืออะไรอ่ะมันเหมือนเกมกีฬาชนิดหนึ่งนะที่เราต้องใช้ความคิดต้องใช้การฝึกฝนเป็นการแข่งไม่ต่างกับบอร์ดเกมครับมีใช้ความคิดลอจิกแล้วก็มีใช้เปอร์เซ็นต์คือการคำนวณอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีการดวงด้วยเพราะว่าแล้วแต่ว่าได้จ่ายไพ่อะไรมาแล้วก็เปิดไพ่อะไรมาตรงกลางโป๊กเกอร์เป็นเกมกลยุทธ์หรือว่าเป็นกีฬาที่ใช้กลยุทธ์อย่างหนึ่งครับมันก็คือเหมือนกันเราเล่นบอร์ดเกมเรายังมีการใช้ strategy ใช้ความเป็นเกมกลยุทธ์ในเกมกระดานอย่างหนึ่งคือจริงๆเสน่ห์ของมันมีหลายจุดแต่ที่ผมชอบมากกว่าคือโป๊กเกอร์ถ้าพูดถึงโป๊กเกอร์คนจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกจะต้องนึกถึงบลัฟใช่ไหมครับเพราะการบลัฟเนี่ยมันคือเสน่ห์ของโป๊กเกอร์เลยคือต่อให้เราแพ้ไพ่เราแพ้ทุกอย่างเราแพ้แต่ถ้าเรามี strategy เราคำนวณได้เราคาดเดาไพ่ของคู่แข่งได้เราก็เอาตัวนี้มาบลัฟแล้วจะชนะเขาได้คุณจะมาจากครอบครัวจนหรือครอบครัวรวยหรือว่าจะประเทศไหนก็ได้ไม่ได้สำคัญคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกคนเวลา buy in ในทัวร์ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันไม่ได้มีเสียเปรียบได้เปรียบไม่ได้สูงคนไม่ได้แบบสูงได้เปรียบหรือคนวิ่งเร็วได้เปรียบผมคิดว่ามันแฟร์มากเลยโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์มันเป็นการเล่นที่ต้องอยู่ในกฎซึ่งมันไม่ใช่เหมือนบอร์ดเกมที่แบบฉันเหนื่อยฉันจะเลิกได้จุดเนี้ยมันเลยต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจต่อให้ใจเราแบบไม่อยู่แล้วตอนนี้เราแบบเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างโดนกินเราทิ้วเราไม่สามารถเลิกได้นะครับคุณต้องนั่งอยู่เล่นต่อไปเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเลเวลหมดเวลาจะแพ้ตรงนี้แหละครับมันเลยเป็นเสน่ห์ที่ผมว่ามันออกไปในทางกีฬามากกว่าเพราะว่ามันต้องแบบฝึกฝนร่างกายด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งการฝึกฝนเนี่ยอย่างที่เล่นมา10 กว่าปีละถามว่าเก่งไหมก็ถ้าเราเรียนของเราเองเราไม่ฝึกฝนให้ถูกต้องเราก็จะเก่งประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถที่ไปแข่งขันกับเขาได้เทียบกับเด็กๆปัจจุบันน้องๆที่เขาฝึกกันที่มีเนี่ยทั้งโปรเต้นโปรเต้เขาศึกษาจริงจังพวกนี้เนี่ยเขาจะรู้ลึกมากซึ่งขนาดเรามีชั่วโมงบินที่เยอะกว่าเนี่ยเรายังต้องมาเรียนรู้จากเขาอะจริงๆพี่สิทธานะครับก็ผมเพิ่งมารู้ว่าแกอยู่ในวงการโป๊กเกอร์มานานมากแล้วเล่นก่อนผมเป็น10 ปีครับแล้วก็แกน่าจะเป็นสายแบบโอสคูลต้องเรียกว่าเป็นแนวโป๊กเกอร์โอสคูลที่ยังไม่ได้ศึกษา GTO มากนักคือแกปรับตามซัดหน้างานเลยครับว่าเป็นยังไงปรับยังไงแต่พอคุยไปคุยมาพี่สิทธาเขาบอกว่าเขาอยากจะรู้เรื่องการเล่นสมัยใหม่ไม่ยิ่งขึ้นอยากจะลองรัน GTO ดูอยากจะเอาไปปรับเขาบอกว่าพอสุดท้ายแล้วพอเขาเมิร์จกันเขาจะเป็นคนที่เล่น GTO ได้และเขาก็จะมีมายด์เซตโอสคูลว่าเขาจะกินคนนี้ยังไงให้หมดมันจะมีท่าแบบนอก GTO บ้างอะไรเงี้ยเป็นกลยุทธ์เขาครับเห็นเขาเคยเล่าให้ฟังนะเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะแบบเรียนโป๊กเกอร์มาทีหลังเขาไม่ได้เล่นโป๊กเกอร์ตั้งแต่เด็กแม้แต่ว่าเรามีอายุแล้วเรามาทีหลังเราก็แข่งกับนักอาชีพได้แข่งกับเด็กรุ่นใหม่ได้แค่ต้องการเวลาศึกษาโป๊กเกอร์นี่มันเป็นกีฬาที่ผมว่ามันใช้สกิลหลายอย่างด้วยกันใช้ความอดทนเป็น mindset เป็นเรื่องของกระบวนการความคิดของเราที่ต้องคิดอย่างสมเหตุสมผลไม่เข้าข้างตัวเองแล้วก็ไม่เอาอารมณ์มานำหน้าเหตุผลจะทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปในตอนนี้แล้วเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบหรือว่าเราจะประหยัดหรือเราต้องยอมแพ้ในเกมการแข่งขันที่เราไม่เป็นต่อหรือว่าไม่มีโอกาสชนะอะไรเงี้ยครับมันต้องบาลานซ์หลายอย่างมากซึ่งจริงๆเนี่ยในต่างประเทศนะเขามีการสอนวิชาโป๊กเกอร์และการสอนวิชาโป๊กเกอร์เนี่ยคนที่เก่งโป๊กเกอร์เนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจ้างไปเป็นนักวางแผนกลยุทธ์คือมีการเอาโป๊กเกอร์มาเปรียบเทียบกับการวางแผนกลยุทธ์ในการทำงานในการใช้ชีวิตของคนต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเป็นการฝึกสมองเป็นการใช้เวลาว่างโดยที่ไม่ได้ปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปอะไรเงี้ยครับมีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่เล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเขาจะใช้สมองอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนนักกีฬาครับเราออกกำลังกายเราใช้กล้ามเนื้อตลอดเวลาคือมีการพัฒนาต่อไปสมองเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราไม่คิดหรือเราใช้สมองน้อยไปมันก็จะฝ่อลงไปเรื่อยๆก็การใช้งานจะน้อยลงนะเพราะฉะนั้นโป๊กเกอร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเคยมีงานวิจัยเขาบอกว่ามันจะมีเซลล์ไขมันที่เกี่ยวกับเรื่องของสมองซึ่งจะเป็นการพัฒนาให้สมองเราเนี่ยมีความคิดแล้วก็การใช้สมองเนี่ยได้ยืนยาวมากกว่าทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยก็อาจจะประกอบด้วยหลายปัจจัยด้วยกันแต่ปัจจัยหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขามีการใช้สมองแล้วก็มีการคิดอยู่ตลอดเวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะอัลไซเมอร์ก็อาจจะช้าลงอาจจะน้อยลงนะครับขณะเดียวกันเนี่ยในหลายๆมหาวิทยาลัยทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเฉพาะแบบท็อป 10 ท็อป 20 ของอเมริกานะมีประมาณ 5-6 มหาวิทยาลัยที่สอนหลักสูตรโป๊กเกอร์นะครับมี MIT นะครับก็มีการสอนโป๊กเกอร์ UC Berkeley Harvard
เยลก็สอนโป๊กเกอร์นะครับในแคนาดาก็จะมีมหาลัยที่เขาเรียกว่าเป็นโป๊กเกอร์แฟคทอรี่เลยคือบลีดฝึกนักโป๊กเกอร์แล้วก็ออกไปในโลกเนี่ยชื่อวอเตอร์ลูมหาลัยใหญ่มากที่แคนาดาก็มีการฝึกโป๊กเกอร์แล้วเขาก็มีองค์กรหนึ่งเลยล่ะที่วิจัยเกี่ยวกับโป๊กเกอร์แล้วก็นำโป๊กเกอร์เนี่ยไปวางแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรต่างๆเอาโป๊กเกอร์เข้ามาเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจในบางมหาวิทยาลัยคือเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบแข่งทัวร์นาเมนต์ของมหาวิทยาลัยมีรุ่นพี่รุ่นน้องแข่งกันมีอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแพร่หลายถือว่าเป็นการฝึกสมองแล้วก็ทำให้คนเขาเนี่ยรู้จักนำเอาเกมกีฬาเนี่ยไปใช้ในการทำอาชีพในการที่จะไปวางแผนธุรกิจครับ mindset ที่สำคัญใช่ไหมครับผมว่ามันก็มีหลายอย่างนะแต่ที่ผมชอบอ่ะแล้วก็ได้เอามาใช้ในหลายๆสถานการณ์มากที่สุดอ่ะน่าจะเป็นเรื่องความอดทนล่าสุดเลยเพิ่งไปเรียน VC มาก็คือเป็นคอร์สการลงทุนนะครับเขาอ่ะกว่าจะเลือกตัวลงทุนตัวหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องไปดูแบ็กกราวด์เขาไปดูพื้นฐานไปดูงบไปดูความน่าจะเป็นเขาจะโกรธไหมธุรกิจเป็นแบบไหนโมเดลเป็นยังไงพอมาเปรียบเป็นโป๊กเกอร์มันเหมือนการเลือกไพ่อ่ะถ้าเราได้แบบธุรกิจที่ดีอ่ะก็เหมือนเราได้คู่ A ถ้าเราได้ธุรกิจที่ไม่ค่อยดีมากความเสี่ยงสูงก็เหมือนเราได้แบบ A5 ซูทบางครั้ง A5 ก็ต้องเสี่ยงเพราะว่ามันคุ้มไงคือแบบพอร์ตออสได้ทุนลงธุรกิจเหมือนกันสมมุติเราจะเข้าไปเทคธุรกิจนึงอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราจ่ายมันมีโอกาสโตมากเลยอ่ะเหมือนซื้อสตาร์ทอัพอ่ะเราอาจจะเหมือนแบบซื้อ A5 ซูทอะไรอย่างงี้อยู่ก็ได้คือมันคล้ายๆกันแล้วมันก็ต้องรอจังหวะไม่ใช่แบบธุรกิจอะไรเข้ามาซื้อมันไม่ได้มันก็ต้องดูความคุ้มค่าดูเลยครับคือเปรียบแล้วเหมือนโป๊กเกอร์เดะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเป็นนักลงทุนเหมือนกันก็คือแบบอาจจะผันตัวเป็นนักลงทุนในอนาคตครับโป๊กเกอร์เนี่ยต้องมีหลาย mindset ที่จะมี success ต้องมี mindset strong มากเวลา run bad ยิ่งเฉพาะในทัวร์ครับเพราะว่าเราอาจจะรู้ในใจว่าเราเก่งแต่ว่าเราผลงานไม่ดีมาหลายการหลายเดือนบางครั้งเป็นปีเราก็ต้องมี strong mindset เรื่องนี้ว่าโอเคเราก็ต้องไปทำกันบ้านดูว่าเราทำทุกอย่างถูกเราไม่ได้ทำผิดแค่โชคไม่ดีต้องมี mindset ดีว่าเราต้องรู้ตัวว่าเราเล่นผิดโทษทุกอย่างโชคดวงโชคคนเล่นไม่ดีเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราทำอะไรผิดเรา improve คราวหน้ายังไงเราต้องอยู่ความเป็นจริงครับต้องคิดทุกขณะเข้าใจกติกาแล้วรู้สถานะตัวเองตลอดเวลาหมายความว่าก่อนที่จะหงายไพ่อย่างเงี้ยมีไพ่2ใบในมือยังไม่มีบนบอร์ดเลยยังไม่ฟลอปอย่างเงี้ยหลังจากที่หงาย3ใบแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะดีขึ้นโอกาสที่คู่แข่งจะขึ้นมาแซงเราหรือว่าโอกาสที่เราจะชนะไปเลยเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราต้องการให้เกมเนี่ยจบอยู่แค่ตรงนั้นหรือว่าต้องการจะลากไปจนกระทั่งเอาชนะคู่แข่งให้ได้มากที่สุดมันเป็นการใช้ความสามารถหลายๆอย่างมาประกอบกันเพราะนั้นเนี่ยคำว่า mindset ก็คือมันเป็นชุดความคิดของคนที่ดูว่าทำอย่างนี้เราได้เปรียบเสียเปรียบทำอย่างนี้มันลอจิกไม่ได้ทำอย่างนี้ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักที่จะมาควบคุมตัวเองรู้จักที่จะวางแผนเพื่อที่จะให้ชนะการแข่งขันmindset ในการเล่นโป๊กเกอร์กับชีวิตประจำวันผมว่ามันเกี่ยวข้องแล้วก็สามารถนำไปใช้ด้วยกันได้มากๆนะครับมันมีหลายอย่างที่มันลิงก์กันอ่ะคือถ้าเกิดเราเคยเรียนรู้ในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราจะรู้ว่าหลายๆอย่างมันลิงก์กันอย่างผมเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เป็นนักบินมันก็นำมาใช้กับการทำงานอื่นได้นำมาใช้กับการเล่นโป๊กเกอร์ได้สิ่งที่เราเรียนรู้จากการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเราก็มาใช้กับอย่างอื่นได้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้ยินว่าคนที่เล่นโกะเล่นหมากล้อมนะครับคนที่เล่นเนี่ยสติปัญญาก็จะแตกฉานไปเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดความคิดในการวางแผนธุรกิจต่างๆหลายอย่างซึ่งนักธุรกิจใหญ่ๆในเมืองไทยบริษัทของเจ้าสัวใหญ่ๆในเมืองไทยเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์ของหมากล้อมด้วยซ้ำเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยก็ใช้กลยุทธ์ของหมากล้อมแล้วคนที่เป็นเฮดของเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นโปรของหมากล้อมเลยเป็นเซียนที่เล่นหมากล้อมอะไรเงี้ยก็จะใช้กลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้ในการใช้ธุรกิจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เราประกอบเป็น mindset และนำมาใช้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้กันได้ชีวิตประจำวันทั้งโป๊กเกอร์คือโป๊กเกอร์อย่างน้อยเราต้องเข้าใจสแตทประมาณนึงแล้วเข้าใจคณิตศาสตร์ประมาณนึงนะครับแล้วก็ต้องคิดได้แล้วก็เรารู้ว่าเรามีเวลาแค่นี้เราจะคิดไงให้เราตัดสินใจให้ได้อะไรเงี้ยข้อมูลที่มีความจำเป็นต่อการตัดสินใจเนี่ยเราจะสามารถจะแยกแยะได้แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาก่อนมากเกินไปมาปลาคนนี้เตรียมตัวมากที่สุดตั้งแต่เคยเล่นน่ะตอนนี้ที่ปรากเนี่ยคนเล่นจากทุกประเทศทั่วโลกนะว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 5,000 คนเฉพาะคนเล่นคาดหวังว่าจะได้ Deep Run ได้ Final Table รายการใหญ่ๆถ้าเกิดยกถ้วยได้แบบ Main Event หรือ High Roller ยิ่งดีเลยที่มาเนี่ยผมคาดหวังถือถ้วยยกถ้วยอยู่แล้วแหละ